ตัวต่อ ยิงเนี่ยเกรงใจกันบ้างยิงไม่เกรงใจเลย ฮะ ไม่เอาเดี๋ยวพี่ก็เข้าหลังผมโอ๊ยเนี่ยเห็นไหมพี่แบนจะเข้าไปไหนเนี่ยอย่างเงียบดีจังหวะนี้แหละ เฮ้ยโดนเล็งอยู่